สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆในเกตพันทิปนะครับวันนี้ผมมีโปรแกรมจะมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับคนที่ใช้พวก iPod iTunes พวกตระกูล i ทั้งหลายนะฮะ iPhone i อะไรก็หลายอย่างนะครับวันนี้ผมมีโปรแกรมให้ดูนะครับอันนี้เป็นโปรแกรมนะครับ Cover Scout นะครับถ้าอ่านไม่ผิดนะครับCover Scout หรือ Scout เลยนะครับเป็นเวอร์ชั่น3นะครับอันนี้นะครับจะเป็นโปรแกรมที่ทำงานร่วมกับ iTunes นะครับแล้วก็จะสามารถใช้เป็นโปรแกรมที่ใช้หาปกเพลงนะครับตัวอย่างสมมุติว่าผมมีเพลงที่ยังไม่มีปกนะครับสมมุตินี้ยังไม่มีปกผมก็มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะสมมุติอันนี้ไม่มีปกนะครับเราก็กด Search ตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้มันไม่เจอนะฮะเพราะมันเป็นอัลบั้มอันไตเติลนะครับอ่ะสมมุติว่าผมเอาของวง The Killer นะครับผมก็กด Start Search เข้าไปนะครับมันก็จะเซิร์ชตรงนี้นะฮะกดเข้าไปก็ตอนนี้จะมีปกขึ้นมาให้เลือกหลายอันนะครับถ้าคุณจะเอาวันนี้หรือว่าวันนี้ตัวดาวนี่หมายความว่าระดับคุณภาพนะครับถ้าระดับสูงสุดก็4ดาวนะครับตัว A นี่ย่อมาจาก Amazon นะครับแต่ถ้าขึ้นเป็นตัว G ก็คือจะหมายความว่ามาจาก Google นะครับเราก็เลือกเลยว่าอันไหนสวยที่สุดสมมุติผมเอาอันนี้นะครับผมก็กดคลิกไปที่ Apply นะครับคือมันก็จะเข้ามาแค่นี้แหละครับแล้วก็ปิดโปรแกรมไปสมมติปิดโปรแกรมไปละแล้วก็มาเปิดที่ iTunes ลองดูนะฮะเห็นไหมครับว่าปกจะขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมฮะเป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีโปรแกรมอยากเอาโปรแกรมไปลองก็PM มาหาผมได้นะครับเดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับเป็นเวอร์ชันลองนะครับเวอร์ชันลองเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ครับผมก็จบการรีวิวโปรแกรมง่ายๆนะครับที่ใช้หาปกง่ายๆโปรแกรมนี้ถามว่ามันดียังไงนะครับก็คือสมมติว่ามีเพลงที่เราแบบไม่มีเยอะๆอย่างเงี้ยไม่มีหน้าปกเยอะๆอย่างเงี้ยครับเราก็จัดการมันโปรแกรมนี้จะจัดการลิสต์ออกมาให้เรานะครับว่าอันไหนวงอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จัดการเซิร์ชให้เราอัตโนมัตินะครับแต่ว่าเรามีหน้าที่คือมาเลือกปกอย่างเดียวนะครับผมขอบคุณมากครับ